เ
อยู่ว่าจังสีจังสันก็เลยลายรถบอกมีน้ำมันไอ้หาเงินบ่ทานทันสิขออีกไม่ก็ยันกันแต่เราบอกเป็นไอ้บ่หักน้องลาคนงามเข้าใจได้ดังแต่มันไปบ่ได้เงินสิเอาให้ไว้ไปลงเรียนก็ซื้อเงินนานว่าเทียบกับเจ้าสิบ่พอใส่กินเงินให้ยันให้กูแช่ไว้ให้กูใจเป็นหรือน้องลาผู้สาวขอเลื่อนไปก่อนเดี๋ยวก้าวก่อนให้กูใจต้องการรู้ว่ามีน้ำมันอันสิเขารักกันดูว่าจังสีจังสันไอ้ก็โทษเลยลายรู้ว่ามีน้ำมันไอ้หันเป็นบ่ทานอันสิเขาสิแม่ก็ยังจะเป็นลำหายรู้ว่ามีน้ำมันบอกเป็นไอ้สมาไอ้คิดพอบังคับแต่มันไปหมดใจมันหันมาดาวซาอย่างมันจะเป็นทางลายโอ้ยบอกแล้วอยากให้ลูกสาวน้อยสาวใหญ่ให้หมดใจย้อนรถบ่มีน้ำเอากระเป๋าไม่ให้เป็นกองชุดของเขาเป็นกุ๊กฟ้าบอกเป็นแชร์เป็นเพียงและกันละมันที่แม่เอาเราเป็นรถแค่อยู่ดีออกมามีมุกลงเอาใส่จะได้บางการลันนันพอเดินตาอันนั้นจึงอายุสั่นเวลาแอบยอมว่าพักนักดนตรีใหญ่ข
ปลี่ยนไมค์หน่อยครับเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงจะชอบอะไรบอกฉันให้ฉันจะหาให้เธอจะไม่ได้รู้มันไรจะไม่ได้มีมันใครเราแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันก็ไม่น่ารักจริงๆไม่มีวันจะทอดกันทีเธอต้องไปนั่งเสียใจฉันนะไม่ดีแต่ฉันยอมเองหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้เพียงเธอเท่านั้นรวมกันที่ความกันทำให้หัวใจฉันปีบอได้มาเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไรเธอจะรอได้ไหมวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือเธอเป็นยังไม่ดีมากเพียงนั้นอยู่ลำบ